นี่คือสถานที่ที่เหมือนไม่ได้อยู่บนโลกแต่มีอยู่จริง เฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนของโลกอะมันเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกสวยมากเนอะเจ๋งมากอะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เพชรมาเที่ยวเมืองซานเปรโดเดอทาคามา ทุกคนพูดเหมือนกัน ที่ที่ไปคืออยู่ 1 ล้านปีที่แล้ว 1 ล้านปีที่ เค แล้ว ยเป็นน้ำ เที่ยวลืมบ้านคลิปนี้ ขอพาทุกคนไปเที่ยว Valley of the Moon หุบเขาดวงจันทร์ที่มาถึงแล้วต้องร้องว้าวไม่หยุดว่าที่นี่คือที่ไหน เรายังอยู่บนโลกใช่ไหม เพราะมันดูแปลกตาเหมือนต้องมนต์สะกด ขอแพนกล้องให้ดูสวยมากอะทุกคนมันแบบมันเกินเบอร์มันเกินเรื่องแบบนี่มันอยู่ที่ไหนอะคือที่นี่ไม่มาคือเสียใจอะ ที่นี่สวยและประทับใจมากๆจนเพชรขอแยกออกมาเป็น1 ตอนเต็มๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยค่ะ ไม่รู้กดไปกี่ร้อยลูกแล้วมันไม่เบื่อเลยมันมองไปมุมไหนมันก็สวยแล้วก็แปลกตาไปหมดทันเซตวันนี้ต้องสวยว่าแน่ๆเลยนะวันนี้เป็นอีก1 วันที่ดีมากๆSo Happy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีโซเดียม พกง่าย กินเพลินจนหยุดไม่อยู่ สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคน สแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนจากโฮสเทลที่เราอยู่1 วันพันเหตุการณ์มากจากการดูดาวเมื่อคืนและการที่เราต้องตกเครื่องบินได้แล้ววันนี้เราก็เลยจะทำกับข้าวให้คุณมาริซิโอนะคะที่เขาช่วยเราแล้วก็คุณลุงที่โฮสเทลวันนี้จะให้ต่างรับหน้าที่เป็นเชฟส่วนเพชรจะนั่งทำงานหอมมากที่นี่คือแบบมีผักชีแบบมีรากผักชีด้วยทุกคนคือแบบโอ้ยดีมากเธอทำ3 เกลอใช่ไหมอะ ใช่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีฟินเวอร์เดี๋ยวมาดูเมนูของเชฟกันค่ะเชฟครับมีเมนูอะไรบ้างครับ วันนี้เรามีไก่ต้มโค้กข้าวสวย มีผัดผักกล้วยบวชชีแล้วก็เนื้อทอดจางเกลือ รอกินนี่นะคะห้องครัวของที่โฮสเทลก็คือ ที่นี่ถือว่าของแบบครบครันเลย มีของให้ใช้เยอะ แล้วก็ครัวดูเป็นสัดส่วนดี ผ้านี้เอาไว้ทำอะไรจ๊ะ ไม่ใช่เลย อ๋อแล้วพาดบ่าไว้เหรอ ใช่ What should we say before having lunch like bon appetit Ja, bon appetit. bon appetit Oh, ja, bon appetit. bon appetit Yeah. Mira, exercise. Work mucho deporte. Exercise, controlling what I eat. 25 kilo 25, less. Less. Less 25. Okay. So we have eggs omelette, Omelette. cabbage, and some garlic. That's fried beef, minced beef with coriander, garlic, and pepper. And then this one is chicken boiled in Coca-Cola. In Coca-Cola? Yes. Ah, And you can eat it with this sauce. yeah. Right, so a little bit sour, Sour, spicy. okay. So take one of each and then you can put this on. Yeah. In When it's only you and me, no one else can bother us step on our feet. banana. In coconut, some sugar, some salt. try Vamos, vamos todos. Sí, agradable. Rico, Rico Rico, Rico, rico. arroz, อร่อย arroz, arroz, arroz. Everything I used to be seems to have disappeared so fast. Like time is playing tricks on me. Like my present now is my past. อยู่ที่ Valley of the Moon แล้วนะคะ หรือว่า Valley de la Luna ภูเขาแห่งดวงจันทร์ก็เป็นไฮไลท์ของซานเปรโดเลยนะคะ คือเพชรเห็นรูปวันนี้ทำให้เพชรอยากมาเมืองนี้เลย ก็เป็นทัวร์ตอนเวลาประมาณบ่าย 3กว่า4 โมงจนถึงซันเซ็ตนะคะบริเวณนี้คือขับออกมาไม่ไกลเลยจากในเมืองคือเหมือนแบบเฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนของโลกอะมันเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกอะด้วยแลนด์สเคปด้วยสิ่งต่างๆเขาเลยตั้งชื่อว่า Valley of the Moon นะคะ
มีอะไรจะเล่าไหมไกด์ตัง เขาบอกว่าที่เนี่ยมีการถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมากหลายเรื่องเลย อา ฮอล ร ลี มณ์ วู แบบ ดอะไร อาร เงี้ ม ย ณ์แบบมนุษย์ต่างดาวหรือนอกโลกอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปดูว่ามาเชียนอ่ะมาถ่ายที่นี่ด้วยหรือเป อ๋อ ล่า เราชอบมาร์เชียนมากที่เขาตีอยู่ที่ดาวอังคารนะคะ ใช่ใช่ มันแลนด์สเคปมันดูมีความเหมือนเนาะ ตรงนี้คือ one of the three biggest south flat อันที่หนึ่งคืออูยูนี่อันที่สองเราจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วที่สามตรงนี้ ใช่ ซึ่งตรงนี้เราถามว่ามันต่างจากที่อูยูนี่ไหมเขาก็บอกว่าอูยูนี่มันสูงกว่าเนอะแต่ว่าชั้นเลเยอร์มันแค่ประมาณ 7 เมตรป่ะ ใช่ อาที่เนี่ย50คือที่เนี่ยเยอะกว่า แล้วก็พอเห็นจะเห็นว่ามันไม่ได้ขับซะทั้งหมดมาที่อูยูนี่เนอะ บางทีเราขับผ่านตรงไหล่เขาอ่ะก็เห็นเป็นชั้นๆเลยนะ คือเห็นเลยว่าเหมือนแบบอารมณ์เหมือนวงปีของต้นไม้ อืม เป็นเลเยอร์เลยว่ามันมีเซดิเมนต์หลายอย่าง ตะเกียไกด์บอกว่าเวลาฝนตกอ่ะจะตกเป็นเม็ด เม็ด ให ใหญ่ ญ่ๆแต่ว่าตกหนักมาก แค่หนึ่ อาง ทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ เลิกเพราะข้างล่างเนี้ยมันเป็นเซดิเมนต์แบบลามสโตน ซาวเฟส คือมันไม่แอบสอบน้ำที่เขาบอกนะ มันก็จะท่วมจึงคือสำหรับคนโลโก้ก็รู้สึกว่าเป็นหายนะ เพราะว่าตรงเนี้ยทั้งหมดทั้งทวีปแบบมันเคยอยู่ใต้มหาสมุทรมาก่อนใต้ เขา น้ำ พูด มา ทุก ก่ คนพูดเหมือนกัน ทุกที่ที่ไปคืออยู่ 1 ล้านปีที่แล้ว 1 ล้านปีที่ เค แล้ว ยเป็นน้ำ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ใต้น้ำอะเนาะยกขึ้นมาหลังจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเหมือนกันหมดสตอรี่เดียวกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละที่แลนด์สเคปเป็นยังไง อันนี้พวกมันแปลกมากจริง ตรงนี้ก็คือเป็นหิน Three Marias นะครับก็คือ Maria 1 2 3บอกว่าเมื่อก่อนที่ชิลีเนี่ยมันมีเหมือนคนใจบุญอยู่คนนึงที่ชอบทำบุญสร้างโรงเรียนสร้างนู่นสร้างนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนเอามาตั้งเป็นชื่อปะ ๆมาริยาเขาเรียกว่ามาริยา เออ เขาเรียกทุกอย่างว่ามาริยา ทุกคนดูที่พื้นคือมันแบบสายสีผสมกันมาก คือข้างบนมันเป็นทรายนะ แต่ข้างล่างมันคือหินเลยอะ เขาก็บอกว่าคือระหว่างทางที่เราขับรถมาเนี่ย มันมีความคริสตัลไลซ์คริสตัลไลซ์ใหญ่กว่าเรนโบว์ v า l ลีที่ไปเมื่อวาน ใหญ่มากคือระยิบระยับทั่วไปหมดแล้วเขาบอกว่า ถ้าฝนตกอ่ะก็คือมันก็จะยิ่งขาวขึ้นเนาะแต่ปีเนี้ยยังไม่ตกเลย ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วยังไม่ตก ใช่ไงก็คือ 1 ปี อืม ยังไม่ตกเลยเพราะหินตรงนี้มันแปลกมาก That's quartz. it's quartz See, yeah, if you would dig like 25-30 meters in the middle of the salt flat, you would find layers of this stuff. oh why this one come in the surface Because this mountainous ridge that we're standing came from below the surface in a place where we already had all the materials that are proper of a salt flat. โอเคบอกจริงๆมันต้องขุดลงไปลึกนะถึงจะเจอแล้วว่าตอนนี้มันยกตัวขึ้นมา ตรงนี้เห็นได้เลยว่าหินก้อนนี้กับตัวอื่นๆ Factores มันไม่เหมือนกัน Nosotros, por ejemplo, con la Squat, sal ajá. lo vemos súper bien porque le echáis agua. ฝั่งเนี้ยเป็นหินแต่ข้างหลังคือเป็นแซนดูนแล้วเราถามเขานะว่าเล่นแซนบอร์ดได้ไหมเขาไม่ให้เล่นแล้ว เพราะว่าคนเมื่อก่อนเล่นได้ ยิ่งทำให้ดูนอะมันต่ำลงไปเรื่อยๆก็เลยแบบงดให้เล่นแล้วนะคะในนี้มันแปลกมากอะ แปลกจริง คือเรา imagine ว่าทะเลที่เราไปดำๆกันอะข้างล่างถ้ามันแห้งก็คงเป็นแบบเนี้ย ใช่ ใช่ไหมเพราะอันนี้คือเขาบอกว่ามันเคยเป็นทะเลมาก่อน ใช่ นี่คือฝาท่อนะคะต่างบอกฟุตบาทริมทางที่เมืองไทย หรือกำลังจะแบบปูใหม่อ่ะ จริง ที่ปูไม่เสร็จสักทีอะ แต่ขอบๆนี่เป็นสควอตหมดเลยนะ อันนี้มันคืออะไรมันดูเป็นกรอบอ่ะ ไกด์ ต้องเรียกไกด์มาก่อน ดีนะว่าเรามาเร็วอะตอนนี้คือคนเยอะแล้วอะ คือตะเกียเราขับเข้ามามันมีหลายสต็อปเราก็เห็นคนจอดเรื่อยๆถูกป่ะแต่เราอ่ะวิ่งมาเหมือนอัน ส สุด ต็อป ท้าย สุ ก่ ด อน ท้าย เล แล้ว ย ค่อยย้อนสอนกลับไป ใช่ ทัวร์คุณเดวิดนี่แบบคิดมาแล้ว วันนี้เขาพูดภาษาสเปนยาวๆแล้วก็เบรกมาพูดภาษาอังกฤษยาวๆตอนแรกเรานึกว่าจะแบบพูดสเปน5 นาทีพูดอังกฤษ 30 วิเขาก็เล่าให้เราฟังเยอะอยู่ คนนี้ภาษาอังกฤษดี ใช่ What is it We used to have like something that explained evaporate over here. Yeah. I don't know how to say it in English. because it looks like man made right Yeah It is, my man. Yes ก็คือเขาบอกว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะมันเป็นเหมือนที่อธิบาย ป้าย เป็นป้ายอธิบาย มันก็คงมี description ไอ้พวกอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็มาก่อตรงนี้ขึ้น มันก็คือถูกกัดเซาะจนมันพังไปเลย environment มันน่าจะ harsh มาก ก็คือฝนตกทีก็คือชะไป ๆ เยอะนะ นี่คือสุดทาง สุดทางแล้วโอเคเขาบอกว่า guys back to vehicle แสดงว่าเราต้องรีบไปจุดต่อไปต่อแหละไม่งั้นคือคน ใช่ เยอะ จริงๆตรงนี้ขับรถเข้ามาเที่ยวเองได้นะ คือหลังจากเที่ยวมา 2 วัน เรารู้สึกว่าถ้าให้เราแนะนำนะ ใครขับเกียร์กระปุกได้อะคือดีมากถูกแน่นอนมีรถแน่นอน 2 คือแล้วว่า Rainbow Valley กับ Valley of the Moon เนี่ยไปเองได้ แต่ถ้ามาเป็นกรุ๊ปนะยิ่งง่ายเลยอ่ะ ใช่ ถูกลงด้วย อันนี้มันขับเองได้มันไม่เหมือนโบลิเวีย คือมันมีทางให้ขับ มันเป็นทางรถอะไม่ใช่แบบออฟโรดขนาดนั้นแต่ว่าขับได้ I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough. We wanted love, love, but fools is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave and
กี้เพิ่งพูดเองว่าโหถ้าต้องมาเดินเทรลตอนนี้ตายแน่ๆเลยไม่มีเชดเลยต้นไม้ก็ไม่มีสรุปตอนนี้ก็คือเดินอยู่นั่นแหละไกด์คือพาเรามาเดินปอกแขนต้องเข้านะคะอันนี้คือปอกแขนมาจากยูนิโคล300 บาท อยากกินอาหารจ้า ส้ม ทำไมอ่ะ ก็น้ำส้มไงเนี่ยสดชื่นสดชื่น ใช่นะฮันจาจุยส์เดี๋ยวเข้าไปในเมืองแล้วไปหา มันแปลกมากเลยอ่ะเนาะ คือหลายๆ วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปเดินดูให้จินตนาการว่าหินเหมือนอะไรใช่ป่ะเหมือนไดโนเสาร์เหมือนนู่นเหมือนนี้เมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วเห็นตรงนี้ให้ทายว่าเราจินตนาการอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย เค้กเหรอ ขนมไทยสังขยา โอ้ยเรากำลังจะแบบเราคิดถึงไอเนี้ยบัตเตอร์เค้กอะเธอ S&P อ่ะ สังขยาข้าวเหนียว โอ้เขาเรียก ห่อใบตอง หิวค่ะหิวก็บอกโอ้ยสวยมากเลยอ่ะโอ้ใครสายถ่ายแลนด์ต้องมาแล้วเนี่ยที่นี่สวยจริง ตรงข้างหลังเพชรนี่บอกเลยว่าแบบ Amazing มากเมื่อกี้เขาบอกให้เงียบใช่ไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้ยินเสียงการแครกของหินข้างหลังเขาบอกว่าเป็นคริสตัลเป็นเกลือที่เหมือนมันเกิดการแครกอยู่แล้วจริงๆในบริเวณนี้ทั้งหมดทุกที่ได้ยินเสียงแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่เงียบฟังนี้มันจะแกรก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 ทุกที่เลยนี่ก็คือเหมือนว่าเซดิเมนต์ต่างๆที่มันเกิดการแคลกมีทั้งลมทั้งน้ำทั้งฝนมาทำให้มันแตกตัวออกนะคะอีกล้านปีก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็ได้ไกด์เขาเล่าเพิ่มเติมนะว่าที่เกียร์เขาอธิบายว่าทำไมเสียงแคลกเกิดขึ้นได้อะด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วโลโคฮิโปอ่ะเขาอ่ะไม่ได้เชื่อในแบบนั้นว่าเขาอยู่ที่นี่มา 3,000 กว่าปีแล้วอ่ะเขาก็เชื่อในเรื่องของเทพเจ้าอาณาจักรอินคาค่อนข้างมีอิทธิพลมากในบริเวณนี้เนาะ ใช่เขาก็บอกว่าชาวอินคาเข้ามาก็มาเผยแพร่ความเชื่อใช่ไหมเพราะแบบเชื่อเรื่องพระจันทร์ พระจันทร์พระอาทิ พระอา ตย์ ทิตย์อะไรเงี้ยมันก็มีการแบบหาน้ำ เพ ใช่ ราะ ไหม ว่าเหมือนมันขาดน้ำเนอะ อ่า หาแหล่งน้ำ แล้วก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาเชื่อว่าไปอยู่ริมแม่น้ำเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะคืออยู่ในบริเวณนี้ แต่ขุดหา แต่จะขุดหา น้ำ น้ำต่อไป แล้วเชื่อว่าน้ำมันอยู่ข้างล่างทีนี้พอจะหาน้ำอ่ะเขาก็เลยเริ่มขุดเขาก็เลยขุดเป็นโพรงแล้วลงไปอยู่ใต้ดิน อืม แต่พออยู่ใต้ดินเนี่ยมันห่างไกลจากพระอาทิตย์มากขึ้นตัวก็เลยเล็กลง เล็กลง ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าตรงบริเวณเนี้ยเหมือนเป็นที่ต้องห้ามมาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ห ข รือ อง แบบ แบบคนโลโก้เนอะ เพ เขา ราะว่า ไม่มากัน เขากลัวว่าเดินไปแล้วอ่ะจะเหยียบไปเจอโพรงแล้วตกลงไป มันก็ผูกโยงกับเกเซอร์ที่เป็นน้ำพุ น้ำพุที่พุ่งออกมา ว่าแบบเนี่ยขุดเจอแล้วมันพุ่งหมดจากใต้ดินอะไรเงี้ยพอหินที่มันมีเสียงแคกๆเนี่ยเขาก็เลยจะเชื่อว่ามันคือมนุษย์ตัวจิ๋วนั่นแหละที่ย้ายเข้าไปอยู่ใต้ดินที่ยังขุดหาน้ำอยู่ ก็เป็นความเชื่อรูปแบบหนึ่งเนาะ ใช่ไม่ต้องโทรหาพี่แจ็คแล้ว เราว่ามันก็ทุกที่อ่ะโลโก้อ่ะเขาจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันแม้แต่ที่เมืองไทยเองมันก็จะไปที่ไหนอะเขาก็จะมีเรื่องความเชื่อเรื่องลี้ลับแบบนี้อยู่แล้วอ่ะสมัยก่อนอาจจะไม่ได้มีวิทยาศาสตร์ที่อธิบายอะไรเราได้ มาที่นี่ก็คือนับถือธรรมชาติปะน้ำลมไฟ ใช่อินคาบอกว่าแบบทุกอย่างอ่ะ ต้องบาลานซ์ ต้องบาลานซ์แล้วก็ต้องสมดุลเคารพธรรมชาติอะไรอย่างนี้แล้วก็พาชามาม่าเนี่ย Mother of the Earth ใช่ ที่ทุกที่พูดถึงและถนนโฮสเทลที่เราอยู่พาชามาม่าโรด Sorry, I'm a gift. There's nothing special about this girl. Walking like a bad dog, running like a racehorse. No one's ever listened. This is what you came for. Sorry, going in deep. There's nothing easy about. ได้เดินของจริงแล้วค่ะ เมื่อกี้เดินแบบจิ๊บๆจ้อยๆรอบนี้เดิน45 นาที เรากำลังเดินขึ้นไปบนดูนนะคะ หรือว่าเนินทราย ถ้าเราเดินบนนี้มันก็ค่อนข้างลื่นนิดนึงเพราะว่าเป็นทรายหมดเลยแล้วเราก็ค่อยๆเดินสูงขึ้นไปอ่ะยังมีลมให้เราบ้างนะคะแต่ว่าร้อนมากไกด์บอกให้เอาน้ำมาเลยไปกันค่ะธีมวันนี้นะคะ มาขายกล้วยแขกที่ชิลีค่ะปอกแขกเรียบร้อยขายในวันเลอัพเดอะมูนเดินขอบๆมันจะเดินง่ายมาดูเป็นหินมากกว่าพอเป็นทรายมันก็จะยวบลงไปค่ะแล้วถามไกด์ว่าคือเดินมาข้างๆอ่ะเราเห็นมาเป็นเลเยอร์แต่ว่าไม่เหมือนตรงอื่นมันคืออะไรคือเขาก็บอกว่าที่นี่มันมีเลเยอร์หลายแบบมากขึ้นอยู่กับเซดิเมนต์แล้วก็แต่ถ้าต่างๆนะตรงบริเวณนั้นตรงบริเวณนี้มันเหมือนเคยเป็นแอ่งมาก่อนแล้วเขาก็บอกว่านักเหมือนจีโอโลจิสนี่คืออะไรธรณีวิทยาคือเขามาที่เนี่ยเหมือนมาเก็บตัวอย่างต่างๆไปเขาบอกว่าแต่ละชั้นน่ะมันมีอายุ 20,000 ปี 20,000 ปีทุกคน 20,000 ปีก็คือ1ชั้นมันทำให้เขาว่าเหมือนเอาไปวิเคราะห์ได้ว่าในอดีตกี่หมื่นปีที่แล้วตรงเนี้ยเป็นอะไรมีความชื้นอะไรประมาณเท่าไหร่เราว่าอารมณ์คล้ายๆวงปีของต้นไม้อะมันเจ๋งมากเลยอะตรงนี้เมื่อกี้เราถามว่าทำไมเรียกว่า Moon Valley ไม่แบบ Mars Valley เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนอยู่บนดาวอังคารมากกว่าเขาก็บอกว่าถ้าเรามาตอนที่ฝนตกพอมันขาวมันเหมือนอยู่บนพระจันทร์มากกว่าตอนนี้คือฝนมันไม่ตกมาเป็นปีแล้วก็เลยแดงซะมากกว่าค่ะ
มันสวยมากอะไรนี้มีชายฮูรูดแน่ๆเลยเนาะถ้าเธอเคาะพื้นเนี่ยชายฮูรูดมาเลยนะโอ้โห ขอแพนกล้องให้ดู สวยมากอะทุกคนมันแบบ มันเกินเบอร์มันเกินเรื่องแบบนี่มันอยู่ที่ไหนอะคือที่นี่ไม่มาคือเสียใจอะ I don't want no one but you. I know we'll make it through. When the life we know is gone, I know that we have lost. ตอนนี้คืออยู่ตรงมุมมหาชนคือทุกคนมาถ่ายรูปกันหมด สวยมากมันเหมือนอยู่ตรงสันของเนินทรายนะคะแซนดูนข้างหลังนี่คือ สวยจริงแล้วมันดูเหมือนแบบเป็นภาพลวงตาทุกคนแต่นี่คือ Star Wars หรือนี่คือดูนนี่คืออะไรสวยมากเนอะเจ๋งมากอะคือเอาจริงๆถ่ายรูปยังไม่รู้กดไปกี่ร้อยรูปแล้วมันไม่เบื่อเลยมันมองไปมุมไหนมันก็สวยแล้วก็แปลกตาไปหมดอะ แต่ว่าพกแว่นตามาด้วยนะ เพราะว่าเวลาทรายพัด ทรายเข้ามานี่ก็คือเจ็บมากเลยนะแค่ทรายลงมาก็คือกระแทกขานี่คือเจ็บเลยซันเซ็ตวันนี้ต้องสวยมากแน่ๆเลยเนอะ ใช่เรากำลังกู้กันอยู่เจ้าหน้าที่เขาก็เดินไล่ไปเรื่อย อ๋อเขาไล่ต้อนคนลงใช่ไหมวันเย็นแหละออกมานอกพักแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้จบแค่นี้นะคะสำหรับทัวร์วันนี้คือตอนนี้เขาให้มาจอดพักรอซันเซ็ตนะคะให้มาดื่มค็อกเทลจิบนู่นนี่นั่นอู้เห็นไหมอะทุกคนจะเห็นไหมว่ามีคนขี่ม้าด้วยอ่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะติดไหมนู่นเขาขี่ม้าอยู่นะคะแล้วจะมีน้องหมาวิ่งอยู่ด้วยน่ารักมากเขาจะมีเครื่องดื่มมีของว่างให้ชิวๆคือรถทัวร์ทุกคันมาจอดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาบอกจะไปอีกที่นึงที่มันเหมือนอยู่ในส่วนเดียวกับการดูแลของเรนเจอร์เดียวกับที่เมื่อกี้เราไปมาแต่ว่าจะไปดูซันเซ็ตกันที่นู่นตอนนี้จะทุ่มหนึ่งละอากาศมันเริ่มดีขึ้น ๆ มาก เราไม่แน่ใจว่ามันคือที่นี่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาจอดกันหมดเลยเขาคงไม่ไปไหนกันแล้วปะ อ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะไปอีกที่อ่ะก็รอดูแล้วกัน แต่ก็อันนี้เนี่ยทุกคันมาจอดตรงนี้หมดเลย หน้าตามันคล้ายๆกับฝั่งตะกี้แต่มันอยู่ข้างนอกแล้ว ใช่นี่นะคะของว่างมีน้ำแข็งให้ด้วยมีเค้ก This pisco sour right This is pisco sour. It's a mixture between pisco, the national drink. Yeah everyone told me you have to try pisco sour when you come here actually it's from Peru right Or from No, here? come on. Pisco sour. Pisco sour is from Peru. Yeah Pisco is from Chile. what is this This is maracuya. Maracuja what is it I think it's maracuya. I'm not sure. this is contain alcohol No. okay No. I'll take this Yeah. Go ahead, take one. okay how do we call these That's cream cheese Okay. with a marmalade of strawberry. what about that That's hummus. Okay I can take this right มันคือน้ำสับปะรดแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อะ What is this This is maracuya. Maracuja What is it I think it's maracuya. I'm not sure. อะไรไม่ได้อะแต่ชื่อที่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าหิวน้ำมากแล้วนะ ใช่ อัน จริง นี่ก็อร่อยนะ เป็นครีมชีส A few moments later. วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีมากๆ มาอยู่แถวนี้บอกเลยว่า ไม่เห็นอะไรที่ไม่ปกติเลยทุกอย่างคือเรื่องใหม่ทุกวันวันนี้อีกวันก็เช่นกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิวที่สวยที่สุดเลย แต่ว่าเราอยู่ต่อไม่ได้แล้วเขาไกลกว่าเราต้องไปแล้วจ้า Okay see you tomorrow ever so shy and you don't realize you're the song in our minds. สรุปคือมันซื้อทัวร์เพิ่ม เพราะว่าเขาบริการดีมากเขาบอกว่าเกเซอร์เนี่ยถ้าไม่มาที่นี่อ่ะเฮ้ยมันไม่ได้นะเพราะมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นที่อยู่นี่เราก็ต้องมาซื้อทัวร์เพิ่มกับมิสเตอร์เดวิด Anything you guys need, we can help you out. ที่นี่นะคะซูมอัตากามา Takama Zoom, อัตากามาซูม best agency, yes best rating on TripAdvisor. Check us out. and if you come, for that we'll give you a good discount. yeah บอกเดวิดเลยว่ามาจากไปโดนนะ เปิดหน้าเพจให้ดูเลย เพราะว่าเพจซื้อไปแล้ว5ทัวร์5ทัวร์นี่คือทัวร์ที่5ที่น้องชายเขานะเวลา เมื่อคืนเขาว่าเป็นแบบคนที่แปลที่เราไปดูดาวทั้งหมด เพราะว่าคนแปลป่วยเขาไปกับเราจนถึงตี 1
muy bien คือมันสวยมาก โอ้พี่อ้อนจังเลยอ่ะธีมวันนี้นะคะ เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้ารอบ ใจเรามันสู้ค่ะ ทำไมต้องท้องเสียก่อนปีนด้วยอ่ะไม่อะไรอ่ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ คืองงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายทรมานมากจริงๆแล้วเราแบบก็คิดว่าเราจะไม่เจอแล้วดีวะแต่เรารอมาเถอะทั้งชีวิตเพื่อเทลนี้อ่ะแบบ ไม่เดินก็ไม่ได้เพราะว่าโอ้ยเหนื่อยจริงๆอ่ะเหนื่อยจริงๆอ่ะ ดูเปล่า มาถึงนี้เราจะไม่ไปได้ยังไงเราทั้งโอจะขี้ก็ต้องไปถึงอ่ะเหนื่อยมากอะทุกคนพอมันไม่สบายมันถ่ายไปเยอะมากไป10 ครั้งอะทุกอย่างเกลือแร่มันไปหมดเลยแล้วต้องแบบปีนเขาหนักขนาดนี้เราคนที่มาด้วยกันเราไม่ใช่กันหนาวมากตอนนี้